Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. 'Alallahi tawakkalna. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. 'Alallahi tawakkalna. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam bahagia, salam yang saya sampaikan kepada ibu-ibu, ayah-ayah sedang penonton yang dirahmati Allah sekalian. ความสันติความเมตตาและความจำเริญจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมรายการจานัลอิสลามนะครับรายการสดทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมยาตีมทีวีนะครับวันนี้นะครับค่ำคืนวันจันทร์ที่18นะครับเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช2563นะครับตรงกับวันที่25ค่ำคืนของเดือน25เดือนรอมฎอนนะครับ1441 alhamdulillahครับsedang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita seperti biasa malam Selasa jam pukul 8 insya-Allah taala kita bersama dalam ruangan jalanan Islam malam ni malam yang ke-25 Ramadan dan kita masih lagi dalam 10 akhir bulan Ramadan dan juga senantiasa kita duk bertukus lumus duk cari untuk nak berjumpakan dengan malam Lailatul Qadar dan setengah-setengah tempat tu dibenarkan oleh kerajaan untuk iktikaf di masjid. Adapun di setengah-setengah tempat tu masjid masih lagi ditutup, tidak izinkan untuk menunaikan ibadat i'tikaf di masjid. Walau bagaimanapun insya-Allah kita mudah-mudahan kita dapat jumpakan dengan malam Lailatul Qadar, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan ataupun 83 tahun 4 bulan dan insya-Allah mudah-mudahan kita semua dapat berjumpa berdiri malam. Allahumma ja'alna mimman qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba wa ja'alna mimman ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ya Allah, jadikanlah kami di kalangan hamba-Mu yang boleh berdiri malam di malam Lailatul Qadar, dan jadikanlah kami di kalangan hamba Kamu yang dapat maghfirah, keampunan dosa-dosa yang telah lepas. Alhamdulillah, malam ni kita bersama dengan dua ahli panel yang tidak asing lagi tempat kita, iaitu Ustaz Muhammad Salman dan juga Datuk Hamka. Dan pada malam ni insya-Allah kita akan berbincangkan, kupaskan dalam tajuk i'tikaf. I'tikaf dan sebenarnya kita semua masih duk i'tikaf ni. Malam ni malam 25 Ramadan insya-Allah taala. Kita pergi dulu kepada Datuk Hamka dulu sebagai mukadimah. Persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala siyami Ramadan wa qiyamihi wa a'inna ala al-i'tikaf fil ashril awakhiri min Ramadan. Allahumma taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ja'alna mimman shama wa qama Ramadana imanan wa ihtisaba waj'alna mimman ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Alhamdulillah, puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dan salam sejahtera kepada kaum ibu dan kaum bapa sidang penonton yang selalu menonton ruangan kita Jalanan Al-Islam melalui TV Yatim TV. Pada malam ini masih lagi kita duduk pada bulan Ramadan, duduk pada akhir-akhir Ramadan, duduk pada al-ashrul awakhir min Ramadan. Alhamdulillah, pada minggu yang belum bau ni, yang lepas bau ni kita kecek berkenaan dengan Lailatul Qadar.
kelebihan dia dan apa-apa yang berkaitan dengan malam Lailatul Qadar. Malam ni insya-Allah munasabah kita duduk pada perhujungan Ramadan yang menjadi musim i'tikaf ni, walaupun masih ramai lagi kita tidak boleh nak i'tikaf di dalam masjid, boleh jadi balas itulah. Walau bagaimanapun kita masa-masa tu kita masih teruskan masa i'tikaf walaupun dalam rumah sekali. Walau bagaimanapun kita tu boleh ambil masa tu untuk kita kejar juga dalam masa kita uzur ni. Bagi setengah-setengah orang boleh jadi kalau dibenar tu tak ada apalah, ataupun dapat selamat daripada tersebarnya penyakit. Dekat-dekat masjid tak ada orang beri pun sangat tu, maka bolehlah dia ambil i'tikaf ni, kerana tujuannya supaya tidak jadi merebak penyakit. Jadi malam ni alhamdulillah kita nak kecek i'tikaf ni. Jadi i'tikaf ni kalau kita tengok di sudut bahasa yang ulama sebut tu, dia panggil luzum, luzum syai', habsun nafs alaih. Tu segi bahasa, makna melazimi. I'tikaf ni mana bahasa melazimi, kurung diri. Sebab tu dia panggil i'tikaf di masjid, mana kurung diri di masjid. Melazimi suatu perkara tu panggil i'tikaf. Panggil i'tikaf. Adapun pada syarak ni, ulama kata tepat dia sungguhnya dalam masjid lah. I'tikaf ni dalam masjid, al-maqam fil masjid. Ataupun al-muqam fil masjid min syakhsin makhsus ala sifatin makhsusah li ta'atillah. Mana berdiam dirilah, masa kita kata berdiam diri, melazimi diri dalam masjid daripada seorang yang tertentu dengan cara-cara yang tertentu, niatnya, tujuannya untuk taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tu masalah takrif lah. Kalau kita tengok fuqaha tu kecek balas tu. Adapun hukum dia ni, ulama telah ijma' sepakat kata belakadah kata i'tikaf ni satu amalan yang disyarak, amalan yang disyarakkan. Sebab tu sabit benda tu dalam Quran dan dalam perbuatan Nabi pun sabit i'tikaf tu. Ijma' juga ulama kata i'tikaf ni adalah amalan mustahab, bukan dia wajib. Cuma untuk orang yang menazarkan dirilah, tu jadi beralih daripada sunat kepada wajib apabila dia menazar untuk i'tikaf. Itu dengan cara umumnya munasabah i'tikaf ni ialah orang panggil kata nak kat kelau huacai, nak membersihkan hati. Dia panggil munajat dengan cara khusus, fokus khusus. Tak mahu hidup sibuk dengan benda-benda lain. Kalau tak ada i'tikaf tu, kita duk sibuk dengan tu, sibuk dengan ni, tak boleh jadi jernih juga hati tu. Ni kita hidup fokus terutamanya pada 10 akhir ni. Kita orang panggil pelucuk pelepah hati kita daripada duk sibuk dengan benda lain tu, kita pergi fokus munajat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu walaupun di rumah pun kita buat ruang khas, bucuk khas untuk kita i'tikaf. Kalau lah dalam masjid pun begitu juga. Nabi pun dia ada tempat khas dalam masjid tu untuk dia khalwah dia dengan Allah Taala. Kita kalau tak boleh pergi masjid pun, kita buat jadi tempat kita khas untuk kita jadi tempat tu untuk kita beribadat khusus kepada Allah Taala, munajat, berdoa di tempat tu, untuk lari daripada terlalu sibuk sangat dengan benda-benda lain. Itulah secara secara sepitah lalu berkenaan dengan i'tikaf tu. Boleh kita ambil satu hadis sebagai mukaddimah pembicaraan kita pada malam ni. Ada Aisyah radhiyallahu anha, dia ada sebut tentang masalah i'tikaf ni, katanya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil 'ashr al-awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah taala. Aisyah ada ayat gitu. Ya, kata Nabi ni i'tikaf pada 10 akhir Ramadan sampai mati. Masya-Allah. Itu sunnah yang Nabi tak tinggal. Walaupun belum pada ni kita duk tahu dah kata Nabi tu pernah i'tikaf pada 10 awal, 10 tengah. Tapi buat tahu kata 10 akhir ni, Lailatul Qadar ni ada pada 10 akhir,
Nabi i'tikaf pada 10 akhir, lepas tu Nabi tak tinggal sampai ke mati. Masya-Allah. I'takafa kana ya'takifu. Aisyah kata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ya'takifu fil ashril awakhir min Ramadan hatta tawaffahu Allah Ta'ala. Nabi i'tikaf pada 10 akhir sampai mati. Sampai Allah Ta'ala mewafatkan dia. Summa i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Kemudian lepas pada tu isteri-isteri dia pula dah i'tikaf lepas pada tu. Masya-Allah. Hadis Bukhari, hadis Muslim tu. Satu lafaz pula, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fi kulli Ramadan. Nabi i'tikaf pada semua Ramadan, tiap-tiap kali Ramadan. Fa iza shallal ghadat jaa makanahu alladhi i'takafa fi. Apabila siapa ghadat ni subuh dah. Nabi datang kepada tempat dia yang dia i'tikaf. Mana pergi sembahyang yang ramah, tapi bila nak masuk i'tikaf tu Nabi pergi ambil tempat khusus dia. Ambil duduk tempat khusus dia, kurung diri di tempat khusus dia. Itulah asal mana i'tikaf. Asal mana i'tikaf. Sebab tu kita boleh faham daripada hadis ni kata amalan i'tikaf ni amalan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang disyarak, perbuatan Nabi. Nabi tu sungguh benar, kacau benar nak i'tikaf sampai ke hari mati, tahun mati, Nabi tak tinggal-tinggal. Jadi faedah dianya, tujuan dianya untuk saat ni lah, untuk nak pelepah pelucuk diri daripada duk sibuk dengan dunia sangat-sangat tu lah. Khalwah dengan Tuhan dia, untuk nak tambah lazat dalam munajat dia dengan Tuhan. Tu semua tu perkara hati belaka. Kalau hati duk kelah dengan sibuk dengan dunia, jadi tak ada hasil i'tikaf sungguh-sungguh lah. Sebab tu itu tujuan i'tikaf dan itu hasil buah daripada amalan i'tikaf. Jadi i'tikaf Nabi SAW ni pada akhirnya duduk pada 10 akhir. Walaupun duduk terah lah 10 awal 10 tengah, tapi akhirnya pocok kayu kemah kata sungguh pun Lailatul Qadar ni duduk pada 10 akhir. Sebab tu Nabi gi sudah dengan situlah, gi sudah dengan i'tikaf ni mana sudah duduk pada 10 akhir daripada bulan Ramadan. Kerana situlah tempat yang diharap-harap adanya malam Lailatul Qadar. Kemudian pula amalan i'tikaf ni amalan yang berpanjangnya, tak nasah. Nabi mati dah pun amalan ni tak ada nasah. Kerana jadi nasah tu nasah pada Nabi dah hidup. Dan Nabi mati amalan ni tak ada dinasah ke, tak ada dijoklek, mana amalan ni berterusan. Sebab tu isteri-isteri Nabi lepas Nabi mati pun pakai ada i'tikaf juga. Itu dalil kata amalan i'tikaf ni ghairu mansukh. Lam yungsakh. Tidak dinasakh. Itu satu benda yang kita boleh faham daripada hadis ni. Begitu juga masa kita i'tikaf. Apabila kita masuk tu kita ambil tempat untuk i'tikaf. Kita hijiz, kita panggil sepengacang tempat jugalah untuk kita i'tikaf khusus tu untuk dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah di antara saya mukaddimah percakapan pertemuan kita pada malam ini. Moga-moga hadis yang kita ambil saat ini daripada Aisyah satu hadis yang boleh menjadi sumber ilmu untuk cara kita i'tikaf di musim 10 akhir ini daripada bulan Ramadan. Moga-moga kena dengan cara yang dilaksana oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala alam. Alhamdulillah, terima kasih kepada Datuk Hamka kita dan sebagai pusingan yang pertama dalam beri takrifkan tentang i'tikaf. I'tikaf ni kalau dengan bahasa baru learning ni stay at home, ni stay at masjid. Jadi กักตัวจำกัดตัวเองอยู่บนความสม่ำเสมอหรือไม่ก็กักตัวอยู่ในมัสยิดในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับท่านนบีได้เคยอิอ์ติกัฟในช่วง10 วันแรกช่วง10 วันกลางและสุดท้ายก็มาลงเอยว่าลาอิลาตุลกอดัรจะอยู่ในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนท่านนบีก็เลยส่งเสริมให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยได้กักตัวอิอ์ติกัฟแสวงหาค่ำคืนของลาอิลาตุลกอดัร
ในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งฮุกมของการอิอ์ติกัฟในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนก็ไม่ได้เป็นวาญิบแต่ก็เป็นมุสตะฮับเป็นสุนนะมุอักกะดะห์นะเป็นสุนนะที่ส่งเสริมและก็เน้นหนักนะครับให้บรรดาอุมมะของท่านเนี่ยได้ปฏิบัติตามนะครับเพราะว่าท่านไม่เคยละทิ้งสุนนะนี้เลยนะครับจนกระทั่งท่านเสียชีวิตไปเนี่ยบรรดาภรรยาของท่านซอฮาบะห์ของท่านก็ยังคงถือปฏิบัตินะครับในส่วนของการอิอ์ติกัฟในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนครับทีนี้เรามาดูว่าจะมีข้อปฏิบัติอะไรบ้างนะครับในการที่จะอิอ์ติกัฟในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนนะครับจากท่านอาจารย์มุฮัมมัดสันมานครับเรียนเชิญครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم اجعلنا ممن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا واجعلنا ممن غفر له ما تقدم من ذنبه اللهم إنك عفو تحب كريم فاعف عنا يا الله اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين الحمد لله นะครับขอความรักความเมตตาความสงบสุขความบารอกะห์ความเป็นเบาที่ในรอมฎอนนะครับจงมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับเรายังคงมีนัดกันเหมือนเดิมนะครับยาตีมทีวีในการยานาอิสลามที่มาช่วยให้เพิ่มพูนวิชาความรู้แก่พี่น้องนะครับเพิ่มพูนอามันที่สอนแล้วก็เราพยายามจะสื่อถึงสิ่งที่ดีงามที่อิสลามมีให้พี่น้องได้เข้าใจร่วมกันนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้ามีอาหารการกินที่ดีมีชีวิตที่ดีมีการเดินที่เหมาะสมตามวัยนะครับอินชาอัลลอฮฺตะอาลาในส่วนนั้นนะครับพี่น้องครับเราเคยได้มีคำถามไหมครับว่าจนถึงวันนี้พี่น้องได้ทำอะไรบ้างในรอมฎอนนี่มันใกล้จะรายโยเลยนะครับพี่น้อง มันใกล้เข้ามากแล้วนะครับเราอยู่ในช่วงอิอ์ติกัฟในช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายของรอมฎอนแล้วแหละครับถ้าเรานั่งคิดแล้วก็นั่งไตร่ตรองนะครับถึงตัวเองสักนิดหนึ่งในแต่ละวันว่า1 รอมฎอนจนถึงวันนี้นะครับเรามองว่ามันเร็วหรือช้าครับพี่น้องถ้าท่านที่บอกว่ามันเร็วแสดงว่าท่านอีหม่านดีอัลฮัมดุลิลละห์ยังมีใจที่จะอยู่ในรอมฎอนต่อไปให้มันนานๆแต่ถ้าเราทำไมมันช้าเหลือเกินแสดงว่าเรามีใจจะออกจากรอมฎอนเร็วๆนะครับไม่ได้มีความผูกพันกับรอมฎอนมากเท่าไหร่แล้วก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ของรอมฎอนก็คืออิอ์ติกัฟใน10 คืนสุดท้ายของรอมฎอนเป็นช่วงที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเรื่องราวได้แสดงได้ปฏิบัติตนนะครับโดยที่ไม่ได้กลัวว่าอัลลอฮ์จะทรงให้มันเป็นเรื่องวาญิบก่อนหน้านี้พี่น้องครับเราคุยเรื่องของการละหมาดตะเราะวีห์ได้แค่3 คืนครับพี่น้องพอคืนที่4ท่านรอซูลไม่มาละหมาดญะมาอะห์กับบรรดาซอฮาบะห์ซึ่งเหตุผลคือกลัวว่าอัลลอฮ์จะให้ละหมาดตะเราะวีห์เป็นวาญิบแก่อุมมะห์ของท่านกลัวนะครับแค่ละหมาดตะเราะวีห์แล้วก็กลับบ้านนะครับในแต่ละคืนในรอมฎอนนะครับแต่แปลกว่า10 วัน 10 คืนสุดท้ายของรอมฎอนที่ท่านอิอ์ติกัฟนะครับไม่มีรอมฎอนท่านรอซูลใดนะครับนอกจากจะต้องจบด้วยอิอ์ติกัฟทุกครั้งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือให้เห็นภาพถึงความประเสริฐของรอมฎอนของท่านรอซูลว่าวิธีของรอซูลในรอมฎอนคือจบด้วยอิอ์ติกัฟทุกครั้งไปในรอมฎอนไม่มีแม้แต่ปีเดียวมีนำซ้ำปีสุดท้ายก่อนท่านจะจากไปนะครับท่านอิอ์ติกัฟ20 วันด้วยกัน
มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับพี่น้องจะอ้างเหตุผลว่าเรามีภารกิจที่ยากที่มากที่ล้นมือนี่นะครับเรามีตำแหน่งอะไรในทางสังคมบ้างครับในวันนี้หรือเป็นงานส่วนตัวหรือเป็นงานอะไรที่เรามาอ้างในส่วนเหล่านั้นนะครับผมอยากจะบอกพี่น้องว่าถ้าพี่น้องลองไตร่ตรองให้ละเอียดและก็ลึกๆนะพี่น้องจะเห็นและจะรู้ว่าท่านรอซูลผู้ซึ่งเป็นคอลีฟะห์ผู้ซึ่งเป็นนะครับอัดดาอีอิลัลลอฮ์ผู้ซึ่งเป็นสามีของภรรยานะครับซึ่งเป็นบิดาของลูกแล้วก็เป็นผู้นำทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านยังมีเวลา10วัน10คืนสุดท้ายของรอมฎอนทุกปีและก็นะครับกักขังตัวเองอยู่ในมัสยิดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ไม่ได้กลัวว่าการที่ท่านปฏิบัติอย่างนี้ทุกปีเนี่ยจะเป็นที่มาของวาญิบหรือว่ากลัวว่าอัลเลาะห์จะทรงให้มันเป็นวาญิบท่านไม่ได้กลัวเลยนี่แสดงว่าความประเสริฐของอิติกัฟที่มันมหาศาลเหลือเกินถึงแม้ว่าในทางกลมเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์นะครับแต่ถ้าเรารู้สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยท่านไม่เคยทิ้งเลยในชีวิตของท่านกับอิติกัฟเพราะฉะนั้นนะครับในคืนนี้นะครับพวกเราพยายามที่จะสื่อกับพี่น้องว่าอิติกัฟเนี่ยนะครับเราอย่าละเลยลองครับพี่น้องลองก่อนนะครับก็ได้ถ้าท่านไม่เคยนะครับกักขังตัวเองอยู่กับบ้านของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราตัดภารกิจหรือภาระงานที่มันมากภายนอกออกไปก่อนแล้วเรามานั่งทบทวนตัวเองมานั่งอ่านกุรอานมานั่งซิกรุลลอฮ์นะครับมานั่งใคร่ครวญอัลกุรอานมานั่งอิบาดะห์มาละหมาดสุนัตหน้าสุนัตหลังมาละหมาดฟอรดูเต็มเวลามาทำความดีเราจะใช้เวลาทั้งหมดในอิติกัฟนะครับเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพยายามตัดความวุ่นวายของดุนยาที่มันล่อลวงเรามานะครับ11เดือนกับ20วันขอแค่10วัน10คืนครับพี่น้องไม่ได้ขอเยอะเลยครับท่านรอซูลแสดงบทบาทนี้เอาไว้เนี่ยเป็นสุนนะห์นี้แค่10วันต่อปีนะครับพี่น้อง10วันต่อปีครับไม่ใช่10วันต่อเดือนครับพี่น้องแต่แล้วก็เลือกใน10วันสุดท้ายของรอมฎอนซึ่งเป็นเสมือนจุดสุดยอดหรือกุมุนเจาะรอมฎอนนะสิตุอัลลอฮฺอักบัรนะครับเมื่อกี้ท่านดาตุได้กล่าวหะดีษไป2หะดีษนะครับถึงท่านรอซูลของท่านรอซูลที่ท่านอิติกัฟไว้นะครับท่านปฏิบัติอิติกัฟแล้วก็พอท่านจากไปภรรยาท่านและก็บรรดาซอฮาบะห์ก็ปฏิบัติต่อจนถึงเรายุคปัจจุบันนี้นะครับและก็บรรดาซะลาฟุสซอลิฮ์อุลามะทั้ง4มัซฮับหรือซะลาฟุสซอลิฮ์บรรดาผู้ที่เป็นผู้รู้ทั้งหลายนะต่างก็ยึดถืออิติกัฟนะเป็นอิบาดะห์ที่สำคัญของพวกเขามาตลอดอัลฮัมดุลิลลาห์แสดงว่านะครับทำไมท่านรอซูลไม่อิติกัฟในช่วงมักกียะห์มาอิติกัฟในช่วงมาดานียะห์นะครับในช่วงรอมฎอนมาดานียะห์จะบอกว่าแล้วก็มาสุดท้ายในปีสุดท้าย20วันเนี่ยมันให้ความหมายเยอะมากครับพี่น้องท่านรอซูลปกครองบ้านเมืองที่มาดีนะห์ยิ่งนานงานก็ยิ่งเยอะใช่ไหมครับพี่น้องนั่นคือหน้าที่การงานครับพี่น้องแต่แปลกที่ว่าพอยิ่งงานเยอะมีภาระที่มากขึ้นเนี่ยปีสุดท้ายท่านใช้เวลา20วันในการกักขังตัวเองใคร่ครวญต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงว่าถ้าเราในวันนี้อยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยฟิตนะห์เต็มไปด้วยมายาเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ดีงามที่มันมากมายถาโถมเข้ามาในแต่ละวันเนี่ยนะครับอัลลอฮฺอักบัรอิติกัฟจึงเป็นความจำเป็นสำหรับพี่น้องยิ่งกว่านะครับเราจะหาเวลาใดบ้างในแต่ละปีที่จะมาคิดถึงตัวเองคิดถึงความสัมพันธ์ของบ่าวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวไม่มีครับพี่น้องอย่างนี้ก็ละหมาดนะครับ5 นาที10 นาทีต่อวันต่อวักตูนะครับต่อวักตูบางคนละหมาดเสร็จก็ไม่ทันวิก็ไปเลยครับไม่ทันได้อ่านวิริดหลังละหมาดไม่มีเวลาจะมานั่งใคร่ครวญในการไม่มีเวลาจะดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอิติกัฟเนี่ย
ยิ่งในสถานการณ์ยุคปัจจุบันที่นะครับโควิด -19 มันลุกรานนะครับมันคืบคลานเข้ามาหาพี่น้องเนี่ยอิติคัฟเป็นอีกอิบาดะห์หนึ่งที่น่าจะเป็นทางออกให้กับชีวิตของพี่น้องด้วยนะครับปีนี้นะครับพี่น้องครับการอาจจะหลากหลายอิติคัฟใช่ไหมครับอาจจะมีที่บ้านอาจจะมีที่มัสยิดนะครับอยากจะให้ฟังคำชี้นำจากท่านจุฬานะครับเป็นหลักว่าเราควรที่จะปฏิบัติตนอย่างไรนะครับถ้าพี่น้องที่ครับที่บ้านพี่น้องครับก็มีวิธีการปฏิบัตินะครับแล้วเราก็มั่นใจว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ถึงความจำเป็นของพี่น้องนะครับอิติคัฟเนี่ยพื้นฐานเดิมคือที่มัสยิดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสำหรับผู้หญิงที่กลัวว่าจะมีฟิตนะห์ก็อิติคัฟที่บ้านจัดมุมหนึ่งของที่บ้านเป็นอิติคัฟแล้วเอาวิถีของที่มาปฏิบัติที่บ้านของเรานะครับสถานการณ์วันนี้ก็ผู้ชายก็ได้ครับพี่น้องผู้ชายนะวันนี้นะครับก็ได้อิติคัฟที่บ้านได้เนื่องจากว่าเรามัสยิดเนี่ยนะครับถ้าเราไปกันเยอะแล้วก็มันจะมีปัญหาแล้วก็นะครับณวันนี้ยังไม่ถูกเปิดสำหรับบางพื้นที่ในพื้นที่ถูกเปิดเอาไอเคทำแล้วก็ลงบริหารจัดการว่าจะทำยังไงกันดีนะครับการนอนกันนะครับอยู่กันยังไงบ้างห้ามแออัดห้ามอยู่กันเยอะนะครับบางพื้นที่ที่ยังไม่ถูกเปิดก็แสดงว่าต้องอิติคัฟที่บ้านนี่คือความท้าทายใหม่ของพี่น้องนะครับสำหรับท่านที่อิติคัฟชิดมาตลอดจะเป็น10 ปี5 ปีหรือแล้วแต่ปีนี้นะครับสำหรับพื้นที่ยังไม่ถูกเปิดให้ใช้บริการเนี่ยหรือมัสยิดยังถูกปิดอยู่เนี่ยนะครับเป็นความท้าทายของพี่น้องที่จะต้องจัดมุมอิติคัฟไว้ที่บ้านของพี่น้องเองนะครับแล้วก็นำโปรแกรมอิติคัฟมาปฏิบัติที่บ้านของพี่น้องนะครับจำลองมัสยิดนะครับมาไว้ที่บ้านจำลองพื้นที่มัสยิดที่เคยเป็นมาไว้ที่บ้านของเป็นมุมหนึ่งของที่บ้านแล้วกักขังตัวเองไว้อยู่ที่นั่นปฏิบัติตนเยี่ยงนะครับวิถีของผู้อิติคัฟที่ดีที่นั่นที่บ้านของเราเองนะครับพี่น้องเคยสละตัวเองนะครับปลีกไปจากครอบครัวไปอยู่ที่มัสยิดอาจจะโอเคสบายครับในมุมมันคือสบายที่ไม่มีลูกมารบกวนที่ไม่มีอะไรมารบกวนไม่มีเสียงมารบกวนแต่ถ้าวันนี้พี่น้องอิติคัฟที่บ้านนะครับจะมีความท้าทายมาพี่น้องเยอะนะครับจะเป็นเรื่องของครอบครัวเรื่องของงานเรื่องของนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆมากมายที่บ้านจะมารบกวนสมาธิของพี่น้องลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับพี่น้องอิติคัฟยังคงเป็นสิ่งที่ดีงามเสมอเพราะนั้นจงใคร่ครวญส่วนนี้ให้ดีนะครับการนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะตะกิฟูฟีกุลลิรอมฎอนอัชเราะตะอัยยามินชัดมากครับพี่น้องทุกรอมฎอนนี่10 วันนะครับมาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์นะครับไม่มีเว้นนะครับไม่มีทุกรอมฎอนของท่านรอซูลจบในอิติคัฟตลอดลองถามตัวเองว่าแล้วรอมฎอนของพี่น้องณวันนี้จบที่อะไรครับอิติคัฟหรือเปล่าและท่านไม่ได้ทำคนเดียวบรรดาภรรยาของท่านบรรดาซอฮาบะห์ก็อิติคัฟทั้งหมดซุโมตุอิติคัฟละก็มาชาอัลลอฮ์ย่อมแสดงว่าในอิติคัฟมีสิ่งพิเศษอยู่นะครับเริ่มจากเป็นการแสวงหาเกิดอะไรตัวกอดัรนะครับและก็อย่างอื่นอีกมากมายในอิติคัฟการขัดเกลาตัวเองนะครับโดยใช้พื้นที่มัสยิดเป็นพื้นที่และก็ใช้อิบาดะห์ใช้กระบวนการปลีกตัวเองมาจากนะครับความมุ่งมั่นของสังคมและอยู่ในมัสยิดนะครับนี่คือถือเป็นวิธีการที่สุดยอดที่สุดและก็ไม่ได้ครับ10 วันที่อิติคัฟนะครับเพียงพอกับการใช้ชีวิตอีก1 ปีที่ต่อไปข้างหน้าเสบียงอิติคัฟ10 วันเนี่ยครับพอเลยครับพี่น้องพอนะครับpada bekal i'tikaf 10 hari akhir Ramadan ni pada untuk nak kita makan 20 pelepahan tu pula เพียงพอนะครับแสดงว่าอิติคัฟมันเป็นเสมือนสิ่งหนึ่งซึ่งท่านรอซูลจะต้องควบคู่ไว้กับรอมฎอนทุกปีแยกจากกันไม่ได้เลยครับพี่น้อง
tak becek อัลลอฮฺอักบาร์ลาอิลาฮินัลลอฮ์เพราะฉะนั้นนะครับเรามาคิดดูนี่ดูจะทำอย่างไรในรอมฎอนนะครับแล้วก็ฝากกับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับผู้ชายและผู้หญิงคุณจัดมุมที่บ้านนะครับต้องระวังหน่อยนะครับไอติกัฟนี่มันมีข้อห้ามอยู่ด้วยอย่าจัดมุมของท่านผู้ชายกับท่านผู้หญิงอยู่ใกล้กันนะครับจะมีปัญหาเรื่องไอติกัฟนะครับแต่ก่อนที่ท่านไปที่มัสยิดนะครับโอเคอยู่คนละที่กันแต่ณวันนี้นะครับสำหรับพื้นที่ที่ยังไม่ถูกเปิดเนี่ยคุณสามีไอติกัฟที่บ้านคุณภรรยาไอติกัฟเช่นเดียวต้องห่างมุมต้องห่างกันนะครับพี่น้องต้องให้มุมห่างกันหน่อยแล้วก็อย่าล้ำเส้นกันนะครับแค่พูดจาหยอกล้ออันนั้นยังได้ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกินเลยนี่ไม่ได้นะครับนี่คือความท้าทายใหม่ในสังคมมุสลิมในยุคโควิด -19 นะครับเพียงแต่ว่าโปรแกรมนะครับในเอติกัฟมีอะไรบ้างผมอยากคุยกับพี่น้องนิดหนึ่งนะครับในส่วนนี้นะครับว่าอย่างเช่นนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าอะไรครับ ให้เราได้มีกระบวนการในเอติกัฟนะครับเริ่มจากสิ่งที่ควรปฏิบัตินะครับมีอะไรบ้างในเอติกัฟนะครับเริ่มจากการอ่านกุรอานเริ่มจากการเนียตนะครับในวันแรกเลยนะครับมักริบวันที่21รอมฎอนนั่นคือเวลานะครับซึ่งพี่น้องต้องจัดเตรียมพื้นที่ก่อนไม่ใช่ว่าเริ่มจากเข้าเวลาเริ่มคิดจะจัดเตรียมพื้นที่ไม่ใช่ครับพี่น้องนะเราจะเตรียมพื้นที่เอาไว้เพื่อการอ่านกุรอานเพื่อการละหมาดเพื่อการพักผ่อนไม่ต้องเยอะครับพี่น้องนะจัดไป4-5 เม็ดนะครับไม่ถึงขนาดนั้นครับนะครับพอประมาณนะครับเอาแค่สะดวกเล็กน้อยเอามุมที่เราบอกว่าแล้วสงบที่สุดในบ้านของเราถ้าเป็นบ้านนะครับเลือกมุมที่สงบที่สุดในบ้านของเรามีเวลานะครับมีเวลาอ่านกุรอานมีเวลาซิกรุลลอฮ์มีเวลาพักผ่อนนะครับแล้วก็อาจจะทานอาหารนะครับกับครอบครัวได้ไม่เป็นไรครับพี่น้องนะเวลาอื่นเราจะรอมฎอนเนี่ยนะครับเป็นฤดูของการให้กลางคืนมีชีวิตมากกว่ากลางวันโดยเฉพาะในช่วงอาเครอมฎอนนะครับเพราะว่ากลางคืนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ละตุลกอดรเพราะนั้นการให้กลางคืนมีชีวิตเนี่ยนะครับจึงเป็นสิ่งที่สมควรเป็นอย่างยิ่งแก่พี่น้องนะครับเพราะว่าเราต้องการคืนที่ไครอมมินอันฟิชารินคืนที่มีความประเสริฐมากกว่า 1,000 เดือนมากกว่านะครับไม่ใช่เสมอไม่ใช่คือมากกว่า 1,000 เดือนจะมากกว่าไปอีกกี่พันเนี่ยอัลลอฮฺอาลัมไม่ทราบนะครับพี่น้องแต่มากกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นกลางคืนจึงเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องนะครับใคร่ครวญต้องอ่านกุรอานต้องละหมาดตะฮัจญุดนะครับต้องนะครับหลายๆอย่างด้วยกันเนี่ยเพื่อจะตอบรับคืนนี้นะครับในรอมฎอนเวลากลางวันก็อาจจะพักผ่อนเยอะหน่อยนะครับอาจจะนอนเยอะหน่อยไม่เป็นไรครับพี่น้องให้มีการนอนที่เป็นอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่กลางคืนนี่พยายามที่จะอะไรครับให้มีชีวิตคืนนอนให้นอนน้อยถ้าท่านที่สามารถที่จะโต้รุ่งได้ครับโอเคตามสบายเลยครับพี่น้องจะอ่านกุรอานนะครับหรือจะซิกรุลลอฮ์หรือจะอะไรก็แล้วแต่ตามแต่พี่น้องจะสามารถทำได้นะครับแล้วยิ่งเราคืนที่เรานะครับที่เป็นเลขขี้21 23 25 27 29นะครับยิ่งเป็นคืนที่มีหะดีษและก็มีทัศนะของอุลามะนะครับได้บอกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเหล่านี้คือเอติกาฟในรอมฎอนนะครับเพราะฉะนั้นในมุตตะนิบอกพี่น้องว่าท่านอย่าให้รอมฎอนของท่านจบไปด้วยที่ท่านไม่เอติกาฟเลยแม้แต่คืนเดียวอัลลอฮฺอักบัรมันห่างไกลกับท่านรอซูลมากเหลือเกินนะครับท่านรอซูลเอติกาฟทุกคืนใน10 วันสุดท้ายของรอมฎอนนะครับแล้วก็ทุกปีด้วยนะครับไม่มีปีใดที่ท่านจบรอมฎอนแบบไม่มีเอติกัฟไม่มีเลยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นเราควรที่จะเอาสุนนะห์นี้มาปฏิบัติท่านที่มีเวลาเหมาะมีเวลาที่ปลีกวิเวกได้นะครับแล้วก็ปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์
มันมี2อย่างประจวบเหมาะร่วมกันนะครับก็คือ1ยุคโควิด -19 นะครับมันช่วยให้เราได้กักขังตัวเองเอาไว้ที่บ้านซึ่งถือว่าเป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องที่สุดตามหลักทางการแพทย์และก็หลักชะรีอะห์ของอิสลามด้วยนะครับหลักรัฐบาลด้วยเช่นเดียวกันการไม่ไปมั่วนะครับกับสังคมคนที่มีเยอะนะครับเยอะๆเนี่ยนะครับนั่นคือถูกต้องอยู่แล้ว2นะครับสำหรับท่านที่เป็นครูอาจารย์นะครับก็เป็นโอกาสดีกับท่านที่จะได้สัมผัสบรรยากาศของอิติกาฟด้วยเพราะยังอยู่ในช่วงของเรียนปิดนะครับโรงเรียนปิดอยู่ในช่วงนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนอกจากบางกรณีบางท่านที่เป็นข้าราชการก็ดูความเหมาะสมครับพี่น้องเราจะมาอ้างงานว่าไม่ได้ว่างเลยแล้วก็พี่น้องครับไม่มีใครทำงานทั้ง24ชั่วโมงในแต่ละวันย่อมมีเวลาที่พักผ่อนนะครับทำงานตอนเช้ากลับตอนเย็นกลางคืนว่างครับพี่น้องเอาเวลาที่ว่างนั่นแหละนะครับเรามาฟื้นฟูเรามาปฏิบัติตามสุนนะท่านนบีเรื่องอิติกาฟที่มัสยิดหรือที่บ้านของเราเองอินชาอัลลอฮฺตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นไอ้จึงย่อมมีความหมายในตัวของมันเองมากมายบาเนาะนะมีบางท่านอาจจะไปทำอะไรที่มัสยิดไปนอนไปกินไปนอนไปกินนะครับไม่ใช่ครับพี่น้องมันมีมากกว่านั้นเยอะนะครับถ้าท่านไม่ได้ปฏิบัติจริงๆนะครับเริ่มจากการเนียดอิคลาสแล้วก็ดำเนินชีวิตตามอิติกาฟจริงๆเนี่ยเราจะไม่เห็นภาพของจริงในอิติกาฟเราจะสัมผัสถึงจุดลึกอิติกาฟไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ท่ามกลางสังคมยุคปัจจุบันที่เต็มไปด้วยสิ่งที่มันล่อลวงสิ่งที่เป็นสิ่งที่หลอกลวงสิ่งที่เป็นของเป็นภาพมายานะครับเราจะหาพื้นที่ที่เรารู้สึกสบายใจพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มอกอิ่มใจกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน้อยเหลือเกินจะหาช่วงเวลาในชีวิตที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายกับความไม่ดีผ่อนคลายกับสิ่งนึงเสียดคือให้มันห่างๆไปหน่อยนะครับยากมากเหลือเกินเพราะนั้นใช้อิติกาฟ10 คืนสุดท้ายรอมฎอนนี้นะครับเป็นหนึ่งจากบรรยากาศเหล่านั้นเก็บเกี่ยวนะครับความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฟะอินนีกอรีบนะครับพระองค์ทรงบอกตลอดนะครับว่าฉันนี่อยู่ใกล้อุจีบุดะตัดดะอิซาดานเราจะตอบรับดุอาของท่านอยู่ไม่ต้องกลัวครับใช้เวลานี้นะครับพี่น้องครับเรามาใคร่ครวญเรามาชำระนะครับบาปชำระสิ่งโสมมในหัวใจเราให้หมดไปใช้อิติกาฟนะครับเป็นช่องทางในการที่จะตะกรุบอิลัลลอฮ์นะครับละเชื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราห่างลงมานานเหลือเกินครับพี่น้องห่างมาเป็น11 เดือนกว่าแล้วนะครับเฉยเมยแต่พระองค์นะครับวอฟิลูนละไลนะครับเพราะนั้นการมาอยู่ในส่วนนี้นะครับจึงเป็นเสมือนช่วงเวลาชีวิตหนึ่งของพี่น้องในรอบปีที่จะมานะครับคิดใคร่ครวญแล้วก็มาพิสูจน์ตัวเองมาชำระตัวเองมาผ่อนคลายจากสิ่งที่เป็นสิ่งโมเสียดนะครับแล้วคิดว่าอินชาอัลลอฮฺตะอาลาปีนี้นะครับพี่น้องจะได้สัมผัสบรรยากาศอิติกาฟที่ดีครับอินชาอัลลอฮฺครับ itulah sajaเราpertama bagi saya semoga Allah Subhanahu wa taala akan kita boleh itikaf bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Salman dan penonton yang dirahmati Allah sekalian. Dalam suasana yang luar biasa di bulan Ramadan, sabit daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza jaa Ramadan futihat abwabul jannah wa ghulqat abwabul jahim wa suffidat asyayatin. Ya. Sangat istimewa sekali di bulan Ramadan. Segala pintu-pintu syurga dibuka, segala pintu-pintu neraka ditutup dan segala syaitan-syaitan itu ditamak, digaring. Tidak ada di bulan-bulan lain kecuali ini adalah keistimewaan di bulan Ramadan. Jadi menjadi peluang bagi hamba Allah Subhanahu wa taala, dan Ramadan selain daripada dia diujikan daripada menahankan daripada makan dan minum, selain itu dia juga diuji supaya kita boleh mengakak
banyakkan email kita, takarrubkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, carikan ruang untuk kita nak munajatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam amal-amal i'tikaf di 10 akhir Ramadan. Jadi alhamdulillah, dan juga suasana COVID-19 di tahun ni barangkali ada soalan daripada bapa kata boleh juga ke i'tikaf di rumah. Lepas tu nak i'tikaf di rumah tu nak niat macam mana? InsyaAllah kita dengar jawapan daripada datuk kita. Persilakan. Bismillah, alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman warzuqna fahma. Alhamdulillah wa syukru lillah. Jadi kita kembali kepada pembicaraan kita tentang i'tikaf ni. Sebenarnya i'tikaf ni dia ada dua rukun lah. Dua rukun. Sebab yang ulama sebut yang pertamanya niat. Kerana ibadat ni innamal a'malu binniyat. Sungguhnya amalan itu terhenti di atas niat. Yang kedua, rukun yang keduanya al-muqsu fil masjid. Dia kena duduk masjid. Jadi kalau di rumah tu ya bukan i'tikaf lah, ya kena kira pada asal itulah. Cuma wallahu alam, barangkali kita i'tikaf di rumah ni atas tujuan asasi nak jaga masa tu, dan kita tidak boleh buat di masjid, cuma ambil ke uzuran tu, kita i'tikaf di rumah. Balah tu lah, kerana pada asalnya i'tikaf ni dia tidak ada kecuali di masjid. Cuma macam semaya tu lah, semaya berjemaah. Kita tidak boleh semaya jemaah di masjid, kena ada keuzuran. Kita buat di rumah tu, maka pahala orang-orang yang duk istiqamah dengan amalan tu, insya-Allah Taala Allah Taala akan beri pahala penuh-penuh lah. Jadi orang yang senantiasa duk i'tikaf setiap tahun di masjid, tiba-tiba pada tahun ni dia ada keuzuran dengan sebab tak boleh pergi masjid. Walaupun dia buat di rumah, keadaan di rumah tu, pahala tu dia akan boleh lah. Pahala istiqamah di atas amalan baik tu. Tu jelas nyata tu. Tu jelas nyata. Cuma hak jadi kurang pahala sikitnya orang yang tak ada istiqamah. Nampak? Orang yang tidak istiqamah belum pada ni dengan amalan i'tikaf. Jadi pada tahun ni nampak kurang sikit di sudut pahala istiqamah dia tu. Sebab baru fikir nak buat, misal kata fikir nak buat tekah masa duk boleh duk pergi masjid molek, dia tak ada buat. Cuma ibadat baca Quran tak ada kurang. Ibadat baca Quran, ibadat semayang tidak ada kurang. Cuma ibadat i'tikaf tu barangkali jadi agak boleh kurang daripada semua, dengan sebab dia tak ada duk jadi daripada orang istiqamah dalam masjid. Tapi untuk orang duk istiqamah dengan amalan i'tikaf ni, Allah Taala lah yang tahu, lebih tahunya. Kata orang ni seorang yang bernama Soleh ni, seorang yang bernama Abdullah ni, kalau lah tak kerana sebab COVID ni, pada tahun ni dia duduk di masjid, Allah Taala tahu waktu, maka pahala tu kita harap penuh-penuh dia boleh waktu, boleh pahala wujud tu. InsyaAllah Ta'ala barah tu, InsyaAllah Ta'ala. Kerana dia, syarat dia tu ataupun rukun dia tu dua rukun, niat dan juga melazimi diri dalam masjid. Cuma insyaAllah kita buat jadi seakan-akan masjid, macam Ustaz Mak sebut ni, seakan-akan masjid, kita buat satu ruang tempat semaya kita menjadi tempat untuk kita berkhulwah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu taala alam. Saya boleh banyak tu. Barangkali ada pendapat-pendapat tu guru ulama lain lagi, insya-Allah taala. Pentingnya masa tu ada masa kita untuk peluang diri untuk jadi amalan semacam kita duduk di masjid. Walaupun suasana tidak semacam penuh-penuh pun, insya-Allah taala kita akan boleh pahala istiqamah di atas amalan baik. Ataupun pahala ibadat kita berqiyamul lail, pahala ibadat kita baca Quran dan lain-lain lagi amalan khair, amalan soleh, insya-Allah taala. Saya nak sebut sedikit dalam pembicaraan kita tentang i'tikaf ni. Di antara benda yang sebut dalam masalah i'tikaf ni, kata masa i'tikaf ni pun dia
Ni sama betul kata kita duduk di rumah dia. Kalau duduk di masjid pun Nabi ya ada juga puyah-puyah helok kepala tubik dan untuk disisir rambut nah. Tu nampak kata benda tu dia ada ketat tapi tepat-tepat tu jadi peluang-peluang tu ada orang panggil peluang-peluang macam kata helok kepala untuk disisir rambutnya oleh isterinya. Nah. Apa ni kita duduk di rumah ni supaya Ustaz Ahmad kata tu patai lari tu adalah patai lari tu patai lari sangat-sangat tu kita baca dalam ayat i'tikaf tu wala tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid kan. Jangan kamu mubasyarah mana setubuh dengan isteri kamu dalam hal kamu tu duduk i'tikaf dalam masjid. Benda tu sepatutnya walaupun kita di rumah apabila kita duduk dalam musim i'tikaf kita cuba elakkan diri kita daripada benda tu dan insya-Allah taala. Jadi Aisyah radhiyallahu anha dia ada riwayat kata annaha kanat turajjilun nabiy sallallahu alaihi wasallam. Dia ada sisir rambut Nabi. Turajjilu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa hiya haidun. Siti Aisyah duduk dalam keadaan mari haid. Wa huwa mu'takifun fil masjid. Nabi duduk i'tikaf dalam masjid. Tapi Aisyah ni duduk dalam keadaan haid. Dia boleh haid ni keluar masjid lah. Dia duduk dalam masjid tak boleh orang mari haid ni. Duduk luar masjid tapi dia boleh sisir rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini yang panggil sederhana al-Islam di antara orang Yahudi dengan orang Kristian. Jadi orang Kristian ni dia basing wak supa je. Orang mari haid tak mari haid ni supa je. Mana cuci semua. Mari haid pun mana cuci. Mana dia boleh bergelomak tok dengan orang mari haid supaya orang cuci. Tu Nasara. Tapi kalau orang Yahudi ni siapa ko ya berdoa benar. Jadi siapa kena najis tak boleh tepuh benar orang mari haid. Jadi Islam sederhana. Jadi maknanya sederhana bukunya orang mari haid tak ada najis tujuh kulit peluh dia tak ada apa. Kita petak jamah tak boleh. Tapi nak buat seloloh supaya orang cuci setubuh dengan dia macam orang cuci tak boleh lah. Itu makna sederhana. Sederhana. Kalau orang Yahudi ni bakal tak boleh masuk dekat nah. Mana ya'tazilunaha wa yarawnaha rijsan najisan. Orang mahir di sudut orang Yahudi kira tu orang najis. Orang cemar. Tak boleh masuk dekat kena berasing diri. Nah, adapun an-nasaran ala naqidih. Orang Nasrani tak serupa orang Yahudi. Fala yatahashawna anha bal yu'amilunaha muamalat at-tahirah. Jadi tak ada kira lah bermuamalah bergelomak tak dengan orang mahir supaya orang cuci. Itu orang Nasara. Adapun al-Islam sederhana. Petak jamah boleh, tidur sekali boleh, menanak menyayu boleh, tak ada apa peluh, tak ada najis, tak ada apa. Cuma hak tak bolehnya jima' di tempat tu. Nah, jima' di tempat farad tu ya. Itu makna sederhananya al-Islam. Jadi sebab tu Aisyah kata dia sisir rambut Nabi duduk i'tikaf dalam masjid, dia mari haid tak apalah. Nah, wa hiya fi hujratiha. Aisyah duduk dalam bilik dia. Nah, di rumah dia. Yunawiluha ra'sah Nabi Allah pala tubik untuk disisir rambut. Masya-Allah. Lagi pula Aisyah kata wa kana la yadkhulul bait, ayat Nabi tak masuk dalam rumah pergi i'tikaf ni illa li hajatil insan, kecuali apabila ada hajat manusia. Nak buai hak kecil, nak buai hak besar apa. Itu banyak hajat manusia, hajat kemanusiaan. Tu tubik kerana ada hajat. Wa fi riwayatin an nafsiha, Aisyah riwayat untuk diri dia kata in kuntu la adkhulul bait lil hajah. Aku masuk rumah pergi ada hajat. Kalau dia i'tikaf ke masuk rumah pergi ada hajat lah. Wal maridu fihi fama as'alu anhu illa wa ana marratun. Kalau duk temu orang sakit pun qada lalu qada-qada gitu lah, tak ada hidup lama dengan orang sakit kerana pergi tubik di luar masjid ni. Nah, itu maksud kata ajaran yang cukup comel dalam Islam, ajaran yang sederhana. Jadi kita boleh pengajaran daripada hadis yang rekas ni katanya i'tikaf ni tidak menahan, tidak menegah daripada bersisir rambut.
tak apa dah iktikaf nak sisir rambut tak apa. Cuma lebih-lebih lagi kita sisir rambut sendiri tak apalah duduk dalam masjid. Ni duk kecek duk kira kata kita dalam masjid. Nah, kita nak sisir rambut, kita nak maning, kita nak buat kebersihan, tak ada apa tu. Tak ada masalah tu. Nah, lepas tu dalam hadis tadi, faham pada hadis tadi, tak apa. Disuruh kita nak setuh dengan orang mari haid tak apa. Setuh mubasyarah dia lain pada farad tu tak apalah. Petak jamah dia lain pada setubuh tu tidak apa. Tu duk kira kata bukan i'tikaf lah dah. Kalau i'tikaf ni tak boleh lah. Kerana tu benda tu tidak boleh untuk orang i'tikaf. Lagi pula i'tikaf ni ulama kata dia tidak ada i'tikaf ni kecuali dalam masjid. Kecuali masa kita ke uzuran ni lah, orang panggil uzur fisik lah. InsyaAllah ta'ala kita buat suasana tu seakan-akan masjid. Wallahu ta'ala alam. Lagi pulaknya orang i'tikaf ni tidak boleh keluar daripada masjid kecuali apabila ada hajat sungguh. Seperti makan, minum. Apabila tidak ada sedia dalam masjid, boleh kita tubik pergi makan, boleh tubik kita minum. Tapi kalau ada di masjid dah tidak boleh lah. Kalau ada disedia dah dalam masjid. Tubik setengah-setengah tubuh, tak ada tubik seluruh tubuh tak apa. Macam Allah pala tubik tu. Tu tak ada apa. Bukan tubik sutih tubuh lah. Mesti tubuh tak boleh. Apabila tubik dengan tidak ada apa tu, nak masuk kelik tu, ya kena ada niat. Kena baru niat semula. Lepas tu kita boleh faham juga kata orang yang mari haid ni, orang duk oleh haid ni, dia tidak boleh nak berdiam diri dalam masjid. Dia tak boleh nak masuk masjid. Itulah apa nama yang kita boleh ambil sebahagian daripada hukum i'tikaf dalam masjid. Moga-moga kita dapat laksana dengan cara mengikut kemampuan yang ada pada kita di dalam laksanakan yang macam ni insya-Allah taala. Dan rahmat Tuhan yang luas sangat, sebab tu kita kena termasuk daripada orang i'tikaf. Biar Senin ni biar kita buatlah biar Senin ni. Biar tak boleh nak buat tu Tuhan gaji bisik tu. Pasal biar Senin ni kita tak buat. Apa biar kita nak gaji bisik biar tak Senin? Susahlah. Sebab tu biar Senin kita buat. Senin sat dua ni kita buat. Biar mampu kita buat. Biar tak mampu ada uzur, Allah Taala tulis gaji bisik, tulis bonus fisik untuk orang yang duduk dalam keuzuran. Tapi syaratnya orang ni daripada orang yang Allah Ta'ala kenal hati dia, tahu hati dia. Kata dia ni kalau tidak ada keuzuran, dia tetap bersama dengan amal baik saat ni. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah นะครับพี่น้องก็ชัดเจนนะครับว่าการอิติกัฟเนี่ยเดิมทีเนี่ยมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของหลักการ2อย่างคือ1คือการนิยัต2คือจะต้องอิติกัฟในมัสยิดนะครับเท่านั้นแต่ในกรณีเหตุสุดวิสัยที่เกิดขึ้นในบ้านเราณขณะนี้เรื่องของโควิด -19 เนี่ยก็เป็นที่อนุโลมให้นะครับที่จะอิติกัฟในบ้านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผลบุญนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเขาเรียกความอะไรความอิคลาสด้วยแล้วก็ความการทำเป็นประจำของทุกปีนะครับของบ่าวของพระองค์นะครับที่ทุกปีเนี่ยในช่วง10 วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนบ่าวคนนี้เนี่ยก็อิติกัฟอยู่ในมัสยิดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับส่วนในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่จำเป็นที่จะต้องมาอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่ามัสยิดถูกปิดไปนะครับอัลลอฮ์ทรงรู้หัวใจของบ่าวของพระองค์ก็จะทรงตอบแทนนะครับด้วยกับความตั้งใจของบ่าวของพระองค์อย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับเป็นด้านนะครับเมื่อกี้ลืมถามท่านดาตุยังไม่ได้ตอบว่าจะเนียดยังไงก็ในช่วงสุดท้ายนี้ก็ให้ตามะสันหมานะครับเป็นคนตอบว่าแล้วอิติกัฟที่มัสยิดนี้จะอิติกัฟที่บ้านนี้จะเนียดยังไงนะครับจะเนียดยังไงและกรณีที่มีเหตุสุดวิสัยที่จะต้องออกไปจากบ้านเนี่ยแล้วกลับมาใหม่ต้องเนียดใหม่ไหมหรือว่ามีเหตุอะไรบ้างที่เป็นเหตุที่ออกไปนอกบ้านได้โดยไม่ต้องโดยที่กลับมาแล้วไม่ต้องเนียดใหม่ครับเรียนเชิญครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดนะครับก่อนจะเข้าไปสู่เนื้อหานิดเดียวครับผมอยากบอกพี่น้องว่าปีนี้อิติกัฟอาจจะดูคลุกคลักนะครับในอีกภาพหนึ่งนะผมเป็นห่วงว่าพี่น้องจะใช้โอกาสนี้ในการหนีตัวเอง
ในการหนีการเอติกาฟนะครับใช้โอกาสโควิด -19 เป็นวิกฤตนะครับเราต้องใช้ให้เป็นโอกาสไม่ใช่โอกาสเป็นวิกฤตนะครับเพราะฉะนั้นต้องให้ดีนะครับเหมือนท่านที่เขาใช้โอกาสนี้ไม่ละหมาดตะเราะเวห์ที่บ้านนะครับเพราะว่าที่มัสยิดนี้ไม่มีอิหม่ามเพราะปิดมัสยิดนะครับพอที่บ้านเนี่ยก็ถือโอกาสไม่ละหมาดตะเราะเวห์ด้วยอันนี้ผิดนะครับไม่ถูกต้องเราใช้โอกาสเป็นวิกฤตอย่างนี้ไม่ได้นะครับไม่ถูกต้องแล้วก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องเอติกาฟเช่นเดียวกันนะครับเราอย่าใช้โอกาสนี้ในการที่จะลอยตัวครับไม่ปฏิบัติเอติกาฟเพราะว่ามัสยิดปิดเป็นเหตุผลที่มันฟังไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าที่มัสยิดปิดจริงๆพี่น้องครับการอารุมอร่วยที่บ้านก็ย่อมได้ครับพี่น้องก็ย่อมได้นะครับย่อมได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราตรัสว่าอัลลอฮ์ทรงรู้ดีครับท่านที่ปฏิบัตินี้ก็มาตลอดนะครับแล้วปีนี้มัสยิดถูกปิดเอติกาฟไม่ได้ท่านต้องทำที่บ้านนะครับเรื่องผลบุญนั้นอัลลอฮ์ทรงรู้ดีและก็ทรงเห็นทุกการกระทำของพี่น้องอยู่แล้วไม่ต้องกลัวครับพี่น้องให้อิคลาสให้ดีเนียดให้ดีปฏิบัติตนตามหลักของเอติกาฟที่มัสยิดทุกอย่างอินชาอัลลอฮ์ครับอินชาอัลลอฮ์อย่าใช้โอกาสในการที่จะเพิกเฉยเอติกาฟนะครับด้วยเหตุผลของโควิด -19 เหตุผลของมัสยิดถูกปิดเหตุผลของอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับไม่เหมาะนะครับในสิ่งเหล่านั้นนะครับทีนี้มาดูการปฏิบัติตนนิดหนึ่งนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะที่ทำได้อย่างเช่นการกอฎอฮาญัตนะครับก็คือการออกมาเข้าห้องน้ำนะครับอาบน้ำอันนี้ได้ครับแต่ไม่ใช่อาบเป็นชั่วโมงนะครับพี่น้องเท่าที่เวลาที่เหมาะสมนะครับที่เหมาะสมนะเมื่อกี้ท่านได้กล่าวว่าครับกอฎอฮาญัตุลอินซานหมายถึงว่าเป็นภารกิจทั่วไปของมนุษย์นะครับได้ครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเข้าห้องน้ำอาบน้ำละหมาดนะครับอันนี้ออกมาได้ครับออกมาจากมัสยิดนี้ได้นะครับแล้วก็มาหรือว่าทำความสะอาดนะญิสนะครับตามร่างกายหรือว่าตามเสื้อผ้านะครับมาซักเสื้อผ้าที่โดนนะญิสนี้ก็ได้ไม่เกิดนะครับแต่หลักการใหญ่คือเราต้องเข้าใจว่าควรใช้เวลาที่เหมาะสมไม่ตึงไม่ตึงและก็ไม่ยาวจนเกินไปประมาณนะครับและก็เราอาจจะเจ็บป่วยแบบอันตรายหมายถึงว่าถ้าไม่ไปโรงพยาบาลนี่ไม่ได้มีอันตรายนะครับไปแล้วก็ไปรับยาหรือว่าตามที่หมอสั่งนัดไว้ก็ไปกลับมาก็โอเคได้ครับอันนี้ไม่ต้องเน้นใหม่ได้นะครับถ้าผู้หญิงก็มาเลือดประจำเดือนอันนี้ออกเลยครับพี่น้องนะครับแล้วก็ต่อมาคือถ้าเรากลัวว่ามีอันตรายนี่ครับพี่น้องถ้ากลัวมีอันตรายเนี่ยนะครับก็อนุญาตได้นะครับให้ออกมาชั่วคราวได้อาจจะมีงูอยู่ในมัสยิดสมมุตินะครับก็ว่าไปนะครับหรือมีสัตว์ร้ายที่เป็นพิษนะครับก็ต้องทำความสะอาดต้องเช็ดต้องดูแลต้องอะไรก็ว่าไปนะครับออกมาก่อนได้นะครับหรือเหตุการณ์ที่มีความจำเป็นนะครับซึ่งณวันนี้ถ้าเรามองเหตุการณ์นะครับที่มีความจำเป็นก็คือโควิด -19 จำเป็นเลยครับเพราะว่าเป็นมติเอกฉันท์ของท่านจุฬาเองและรัฐบาลด้วยนะแล้วก็ทางการแพทย์ด้วย3ส่วนนะครับซึ่งมีความสำคัญมากเนี่ยนะครับก็ถือว่าได้นะครับหรือมีความจำเป็นถูกบังคับนะครับถูกบังคับนะเพราะว่าท่านในหนังสือของอิมามชาฟีนะครับเล่มที่2หน้าที่105และ106เนี่ยก็บอกว่านะครับถ้าก็ได้ครับก็ได้เช่นเดียวกันการถูกบังคับให้ออกนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องความปลอดภัยเรื่องของความมั่นคงเรื่องของโรคติดต่อเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ได้ในเช่นเดียวกันนะครับหรือออกมาทานอาหารที่บ้านนะครับอันนี้ในมุมมองที่มัสยิดนะครับถ้าที่บ้านก็โอเคได้ที่บ้านก็สบายเลยครับพี่น้อง นะครับมาทานอาหารมาทานน้ำเหล่านี้คือการปฏิบัติตนนะครับเพียงแต่ว่าข้อควรระวังก็คือเมื่อเสร็จภารกิจเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับต้องรีบกลับเข้าไปยังมัสยิดนี่คือในเคสที่เป็นมัสยิด
นะครับถ้าที่บ้านก็เช่นเดียวกันครับพี่น้องพอเสร็จภารกิจนะครับจากการกินการดื่มไม่ใช่ดื่มเสร็จแล้วก็มานั่งโม้ต่อนะครับอันนี้ไม่ได้ครับนะกินอาหารเสร็จคุยอะไรก็มานั่งคุยยาวครับอันนี้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังในส่วนนี้นะครับแล้วก็อย่าบ่อยมากนะครับนะอย่าบ่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็พยายามให้ตัวเองรำลึกเสมอว่าเราอยู่ในช่วงของการกักตัวเองอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ลดละเลิกสิ่งที่ไร้สาระให้มากที่สุดนะครับแล้วหันหน้าเข้าหาอัลกุรอานหันหน้าเข้าหานะครับดุอาอิบาดะห์ทุกอย่างเพื่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับท่านลองสิครับลองจริงจังกันสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะแล้วท่านจะรู้ว่ามันมีคุณค่ามหาศาลมากนะครับลองฝึกตนปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบเอติกัฟที่ต้องจริงแล้วท่านจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านรอซูลหวงแหนมาก10 วันในต่อปีนี่นะครับก็ฝากไปแล้วนะครับว่ามาช่วยกันนะครับปฏิบัติตนล้างตัวเรานะครับให้สะอาดให้รอมฎอนปีนี้ครับเป็นรอมฎอนที่พี่น้องได้ชำระตัวเองจริงๆและอินชาอัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์จะทรงรับทุกการขอครับitu ucapinนะครับnah itulah saja assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kedua-dua ahli panel kita yang sudi bersama dengan kita pada malam ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala terimakan amalan kita di bulan Ramadan. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Kullu am wa antum bi khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.